รื่องครับก็คือเรามันจะเป็นช่องอย่างนั้นนะครับคือให้ตีเข้าช่องเลยครับตีแล้วลากออกมาครับแค่นั้นครับเดี๋ยวกัดของมันเองครับ